แต่แรงสี่ใช่จะมาแต่แรงสี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนอยู่ในเกมเลยนะครับแบบอยู่ในเกมอ่ะแบบอยู่ในเกมอ่ะอยู่ในเกมเลยเดี๋ยวผมตัดไปตอนอยู่ในเกมเลยนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วครับก็ไปเลยนะครับขอลดเสียงก่อนผมก็จะไปเลยนะครับก็มีเสียงรบกวนแบบเสียงเพื่อนอะไรอย่างนี้ขออภัยด้วยนะครับพอดีเพื่อนเขาเปิดไมค์เดี๋ยวผมปิดเสียงมากนะขอโทษที่ผมพูดคำหยาบนะครับดีเลยไปกันเลยครับท่านผู้ชมอะไรเนี่ยอ๋อเพิ่งมาครับเดี๋ยวตัดไปตอนวงแบบแยกย้ายกันออกเลยนะครับก็วงแยกเมื่อกี้เลยแบบแต่ยังไม่ถึง5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเลยวะก็จะแรงสี่แต่ว่าตอนคืนผมก็คงจะมาได้เจ็บหนักครับเพื่อนยิงเขาใส่เลยละกันนะครับง่ายขอบคุณครับวันก็เพื่อนผมตึงเกินถ้ามันเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนผมแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเสียงเบาเกินไม่ด่าผมก็จะตั้งใจเล่นนะครับตั้งใจเล่นนะมาดิเฮียป้าไม่เล่นแล้วเป็นไอ้เหี้ยป้า First blood. Help me. ขอตัดเลยนะครับ ป้าค่ะ ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าหรือน่าสนใจนะครับซ้ำโทษนะครับที่แบบมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ต้องไม่ฟังมันหรอกครับถ้าคุณเห็นแบบช่องอะไรช่องที่มันเป็นอะไรeasy x2 ไม่ต้องกดใจมันหรอกรำคาญมันถึงดีนะที่มันถ่ายมันไม่พูดอะไรให้มันเลยครับไม่ต้องสนใจหรอกเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนได้3นะครับเพราะว่าผมตัดไปตอนที่3ไม่ได้แล้วDouble kill. ตายหมดเลยท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้จบอย่ามาดราม่าใส่ผมนะเพราะว่าผมพูดคำหยาบไปว่าผมรำคาญมันอยู่ดีๆมันก็มาด่าผมไม่เป็นไรหรอกผมถ่ายคลิปมันก็มาพูดอะไรอย่างนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ขอโทษครับที่มีคำหยาบขอไปด้วย
ว่าผมจะเล่นนะครับ ถ้าได้3 หรือ First blood. มีคนได้ทำได้คุณตาเพลงนี้ผมก็ผมงงจริงๆเลยก็ไม่ได้เก่งไม่ได้โหดไม่มีใครอยากเล่นด้วยไม่มีใครชอบเล่นด้วยไม่มีใครอยากเล่นด้วยไม่มีใครชอบเล่นด้วยอยู่บ้านก็มีคนกระดาไม่มีใครรู้ใจผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนได้3 เลยนะครับถ้าตัดไม่ได้เขาได้3นะครับถ้าคุณอยากให้หน้าคุณต้องกด Need ตามให้ equipment. ผมถึง1,000ถึงผมจะเปิดให้คุณดูผมจะลงอันนี้ให้คุณอยากเห็นหน้าผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยขอบคุณนะครับถ้ากดไลค์ก็อย่าลืมบอกทุกคนและกด First blood. ครับผมก็จนเป็นไข้ก็ขอให้ Double kill. ขอให้หายเร็วๆครับให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยที่ผมก็ตายไปแล้วว่าอะไรครับเนี่ยผมแพ้แน่เลย Triple kill. สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมรำคาญแล้วผมไม่ค่อยอยากอยู่บ้านแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆผมก็จะมานะครับ แต่ตอนนั้นก็เลยมาอัดคลิปให้ดูเลยครับก็ด่าผมเลยหรือก็ด่าเลยครับไม่ว่าครับที่ด่าผมไม่ต้องการแค่นี้ครับ Join the battle. Be the legend.